เอาประเทศไทยหรือเอาทักษิณแต่ภาพประกอบเป็นคุณเศรษฐานายกแล้วก็ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติเศรษฐพุทธนะครับคือวันก่อนเนี่ยคุณเศรษฐาเข้าบ้านจันทร์สองล่าเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์นะเดินทางไปที่บ้านพักของอดีตนายกที่อยู่ระหว่างการพักโทษจำคุกนะฮะเดินทางเข้าไปแล้วกดกระจกลงมาทักทายสื่อถ่ายรูปเพื่อที่จะบอกว่านี่ไม่ได้โอลบซ่อนๆมานะมาแบบเปิดเผยก่อนหน้านี้นักข่าวก็ถามไงคะว่ามีคิวหรือยังเนี่ยนี่นะแล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยในแฟนเพจชมรมสตรองต้านทุจริตฮะเขาเอาภาพรถที่นายกนั่งไปเนี่ยนี่เลยค่ะสร30ใช่ค่ะแต่เขาตั้งประเด็นว่านะอันนี้เป็นรถที่ทางทำเนียบจัดซื้อให้เป็นรถประจำตำแหน่งนำมาใช้ครั้งแรกแล้วนำมาใช้ครั้งแรกด้วยการไปพบกับผู้ที่อยู่ระหว่างการพักโทษจำคุกคดีทุจริตประพฤติมิชอบชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทยถามว่ารถราชการคนราชการงานไปเยี่ยมราชการหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นเลยนะอันนี้เป็นคำถามล่าสุดประเด็นเลยนะค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ฮะที่ห้าง Imperial World สำโรงกลุ่มคนเสื้อแดงจัดงานเลี้ยงนะเลี้ยงให้กำลังใจกันแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้นายทักษิณชินวัตรโอ้โหคนเสื้อแดงเนี่ยเข้าร่วมคึกคักมีคุณสงครามกิจเลิศไพโรธที่ปรึกษานายกนายบรชัยเหมะค่ะที่ปรึกษาของรองนายกแล้วก็เสด็จพี่คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยพร้อมพงษ์ยืนยันว่าคนเสื้อแดงก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วต้องการส่งกำลังใจให้นายเศรษฐาทวีสินท่านนายกทำงานต่อแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้คุณทักษิณนะอันนี้คือมุมของคนเสื้อแดงนะในคุณสงครามที่ตรงกลางปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกนะครับนะทีนี้อีกด้านหนึ่งครับตอนนี้อยู่ระหว่างการคุมประพฤตินะแต่วันก่อนเนี่ยทางเจ้าที่คุมประพฤติเนี่ยชี้แจงว่าสามารถที่จะดื่มไวน์ได้นะแค่ดื่มแอลกอฮอล์ได้ไปดำรงตำแหน่งอะไรก็ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ขัดไม่มีลักษณะต้องห้ามคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมฮะออกมาสวนเลยว่าลักษณะแบบนี้อาจเข้าข่ายโกงคุมประพฤติอยากให้กรมคุมประพฤติเนี่ยไปดูเสียใหม่นะเพราะหลักเกณฑ์ทั้งหลายเนี่ยมันใช้กับคนที่ได้รับการพักโทษปกติแต่กรณีของคุณทักษิณเนี่ยเป็นการพักโทษเป็นการพิเศษอายุ70ขึ้นแล้วต้องมีอาการป่วยร้ายแรงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยคือการโกงการจะไปทำงานอื่นได้ยังไงการ6 เดือนแรกที่ผ่านมาหลังจากนี้ไปแล้วจะเป็นการคุมประพฤติอีก6 เดือนซึ่งเป็นความรับผิดชอบของอีกกลุ่มหนึ่งนั่นคือกลุ่มคุมประพฤติ6 เดือนแรกเราเห็นบทบาทของกรมราชทัณฑ์จนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการโกงการติดคุกเรามาดู6 เดือนหลังที่เป็นตอนที่2ซึ่งเป็นข้อสังเกตว่าจะมีการโกงการคุมประพฤติเกิดขึ้นที่กล้าพูดอย่างนี้เนื่องจากพี่น้องคงจะทราบจากข่าวว่ากรมคุมประพฤติได้ไปคุมประพฤตินักโทษชายทักษิณและมีกฎเกณฑ์ประกาศออกมาที่เรียกว่าหมอวรงค์ก็แจกแจงฮะมันต้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ยังไงนะอย่างที่เราเคยนำเสนอไปส่วนการชุมนุมของคปท.ครับตอนนี้ก็เน้นตรงนี้แหละ5 ข้อห้ามกรมคุมประพฤติหลังจากที่รัฐมนตรีทวีสอดส่องได้ออกมาชี้แจงนะนี่บรรยากาศการปราศัยบนเวทีนะฮะมันจะเบียดบังเอาผลประโยชน์ชาติมันจะช่อฉนเอางบประมาณแผ่นดินมันจะกอบโกยเอาทรัพยากรและสิทธิประโยชน์ต่างๆของคนในชาติแล้วก็เหลือแค่เศษซากให้ประชาชนอ่อนแอลงเรื่อยๆประชาชนจะอ่อนแอและปกครองง่ายโง่หัวไม่ขึ้นในเรื่องใหญ่ที่ย่ำยีกระบวนการยุติธรรมปล้นนายกรัฐมนตรีเมืองไทยเศรษฐาทวีสินเดินออกจากบ้านทักษิณชินวัตรผู้ต้องขังเด็ดขาดที่ได้รับการพักโทษแบบโกงมาเศรษฐาทวีสินเดินลอดประตูเล็กประตูแมวออกมายืนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนข้างถนนครับพี่น้องครับเห็นเศรษฐาทวีสินนี่คือบรรยากาศบางช่วงฮะการปราศัยบนเวทีคปท.ก็ยังร้อนแรงเมื่อนายกของไทยเข้าไปพบอดีตนายกที่อยู่ระหว่างการพักโทษโดยนั่งรถหลวงไปด้วยเปลวสีเงินคนปลายซอยฮะเอาประเทศหรือเอาทักษิณคุณเปลวสีเงินบอกว่านายกเศรษฐาครับกราบตีนแล้วครับคุณช่วยรักษาเกียรติศักดิ์ศรีประเทศให้ชาวบ้านชาวโลกเขาไม่กล้าเหยียดหยามดูแคลนหน่อยได้ไหมครับคุณเป็นนายกของรัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่การเข้าไปกราบคารวะรับโอวาทรับนโยบายรับคำสั่งจากนักโทษเด็ดขาดที่โกงบ้านกินเมืองนั้นแล้วใครเขาจะเชื่อล่ะว่ารัฐบาลที่บริหารประเทศขณะนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้คอนโทรลปลายนิ้วนักโทษกระดิกสั่งในเมื่อผู้นำรัฐบาลชื่อเศรษฐาทำตัวให้เห็นชัดว่านี่อยู่ใต้อำนาจนักโทษเหลืออีกขั้นตอนเดียวคือครบเกณฑ์พักโทษวันไหนก็ไปอัญเชิญผู้มีอำนาจเหนือรัฐบาลคนนี้เคลื่อนย้ายจากทำเนียบจันทร์สองล่าไปสถิตอยู่ทำเนียบตึกไทยคู่ฟ้าให้ครม.ข้าราชการคณะพักกราบคารวะถวายเครื่องเส้นรับบัญชารับการตบกระบาลเพื่อความเป็นสิริมงคลเศร้าปนสังเวชครับบอกตรงๆต่อจากนี้ทำเนียบรัฐบาลคือที่ทำงานของหัวต่อนักธุรกิจพ่อค้าข้าราชการนักลงทุนทั้งไทยทั้งเทศจะดีลอะไรต้องการอะไรจากประเทศไทยทั้งในและนอกระบบเหยียบหัวต่อสายเข้าไปดีลตรงกับนายกจันทร์สองล่าชัวร์กว่านะ40 ถึง 60เพราะเห็นชัดเป็นข่าวกระจายรับรู้ทั่วโลกแล้วว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือยอดเขายังมียอดหญ้าเหนือรัฐบาลเหนือรัฐสภาเหนือตุลาการยังมีทักษิณที่ยังเหนือไม่ได้กระดิกนิ้วไม่ได้เหลือแห่งเดียวคือธนาคารแห่งประเทศไทยดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธเป็นผู้ว่าการแม้เหนือไม่ได้แต่เขามีอำนาจกระดิกนิ้วสั่งให้ปลดได้ถ้านายเศรษฐาอยากรู้วินาศทั้งสองทำเนียบมีจริงลองสั่งปลดผู้ว่าแบงค์ชาติดูสิได้เห็นแน่ระหว่างนายกเศรษฐากับผู้ว่าแบงค์ชาติอันไหนทองอันไหนตะกั่วดูไม่ยากเพราะถ้าอยากเห็นความสูงต่ำทางความคิดก็ไม่ยากอีกเหมือนกันนะแล้วคุณเปลวสีเงินก็จำแนกแจกแจงแยกแยะประเด็นที่คุณเศรษฐาย้ำตอนนี้คือแบงค์ชาติลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยแล้วก็มีบริวารพรรคพวกไปรุมกระหน่ำแบงค์ชาติลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยนะเพื่อพี่น้องประชาชนผู้ว่าแบงค์ชาติคงไม่เคยต้องจ่ายดอกเบี้ยมั้งเลยไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนขนาดไหนนะทั้งที่ผู้ว่าแบงค์ชาติก็ให้เหตุผลคำอธิบายมาหลายรอบนะปัจจัยหลักที่ทำให้ประเทศไทยเศรษฐกิจเติบโตช้าคืออะไรนะเรื่องอะไรบ้างรายรับจากการท่องเที่ยวมันอ่อนแอลงรายรับต่อหัวนักท่องเที่ยวใช้จ่ายต่อหัวน้อยลงการส่งออกที่มันหดตัวปีที่แล้วนะส่วนเรื่องเงินเฟ้อติดลบเนี่ยมันเป็นเพราะรัฐไปอุดหนุนพลังงานชี้แจงมาหลายรอบแล้วทั้งหมดนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องจะไปลดดอกเบี้ยแล้วการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีผลในเชิงมหาภาคด้วยมันไม่ใช่อยู่ๆจะลดแล้วลดได้ทันทีนะอันนี้คือเปลวสีเงินนี่ก็รวบรวมมาหลักสำคัญก็คือการลงทุนภาครัฐการจับจ่ายภาครัฐนั่นแหละติดลบหนักนี่ไงที่เรานำเสนอไปวันก่อนเพราะตัวเลขนี่มันชัดเจนการใช้จ่ายภาครัฐการลงทุนภาครัฐนะเพราะนั่นคือสิ่งที่จะต้องไปแก้นะแล้วตอนท้ายเปลวสีเงินคนปลายซอยเนี่ยบอกนะฮะเรื่องกรณีของตะวันทะลุวังนะที่ศาลยกคำร้องไม่ให้ประกันตัวเนี่ยนะคุณเปลวสีเงินบอกนะเราต้องเคารพต้องไม่เคารพสิทธิ์เขานะเขาอยากอยู่อยากกินดื่มเองถ้าเขาอยากตายก็ยอมเทิดทูนสิทธิมนุษยชนสิทธิส่วนบุคคลไม่กินไม่ดื่มเองศาลไม่ได้มีไว้ให้ขบวนการกัดก่อนบ่อนเซาะกดดันฉะนั้นขบวนการ3 นิ้วไพบูลย์เทิดทูนสิทธิมนุษยชน3 นิ้วดูออดายตามสบายเลยครับเปลวสีเงินคนปลายซอย2 คำถามจะเอาประเทศหรือจะเอาทักษิณ2จะตายหรือจะกินเลือกเอาเองนะเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้นะแล้วที่ผู้ว่าแบงค์ชาติได้เคยพูดเอาไว้อันนี้กรุงเทพธุรกิจโค้ดมาถ้าเราลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวจีนใช้จ่ายมากขึ้นไม่ได้ทำให้บริษัทจีนนำเข้าปิโตรเคมีจากไทยมากขึ้นหรือทำให้รัฐบาลกระจายงบประมาณเร็วขึ้นเพราะนั่นต่างหากคือ3 ปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวนี่ผู้ว่าแบงค์ชาตินะและผู้ว่าแบงค์ชาติก็ย้ำอันนี้โค้ดของ Money and Banking Online เศรษฐกิจไทยไม่ได้วิกฤตนะแล้วการหั่นดอกเบี้ยก่อนเวลาอันควรเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงินด้วยครับนะฮะนี่แล้วผมอยากจะให้ดูภาพนี้ทิ้งท้ายก่อนจะพักนี่คือภาพที่ท่านนายกไปออกงานนะที่ฐานเศรษฐกิจนะคือฉากหลังเนี่ยดูตอนแรกผมตกใจนะนายกยืนอยู่บนโพเดียมนะเหมือนกองไฟนะข้างหลังอ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะดูภาพเมื่อกี้นะดูภาพกว้างอีกทีเนี่ยเหมือนไหมแล้วสีนะโทนสีแดงตอนแรกผมตกใจเฮ้ยเหมือนกองไฟแต่ถ้าดูภาพแคบทีนี้นะภาพแคบเนี่ยมันมีรายละเอียดเป็นก้อนเมฆ
แต่ยังไงมันก็เป็นลางไม่ค่อยดีนะ ไฟคือไฟการเมืองไงคือเนื้อหาที่ท่านพูดดีเรื่องเศรษฐกิจทำโน่นทำนี่นะแต่การเมืองเนี่ยที่มันสุมไฟเลี่ยงไม่ได้หรอกแล้วมันมีที่ท่านนายกพูดอีกไหนจำได้ไหมที่ทำเนียบวันก่อนเนี่ยนะ8 เรื่องฉายวิสัยทัศน์เนี่ยเป็นฮับอะไรบ้างมันมีเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกไม่ได้พูดตรงๆก็คือเรื่องปัญหาทรัพยากรมนุษย์แล้ววันนี้ World Bank เขาพูดเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวลงรายละเอียดเรื่องนี้ให้นะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ